มากๆเลยครับแกรนด์สตอรี่อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้สวัสดีครับวันนี้ดีวานของเล่นสารสนุกของเราคือเครื่องปิ้นกระดาษเดอะซีเกิลหรือนกนางนวลนั่นเองนะครับนี่มันดูน่าจะรสดีมากๆเลยครับผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเนี่ยก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลย
พับเสร็จแล้วเราก็มาลองเล่นกันเลยนะครับ สำหรับลำนี้ครับถือว่าร่อนได้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองไปพับเล่นกันดูเลยลำนี้รับรองไม่ผิดหวังจัดเป็นเซตของที่ต้องพับให้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย